สวัสดีครับ EP นี้จะมาคุยกันในเรื่องคน5ประเภทที่คุณไม่ควรให้ความหวังดีอันมีค่าของคุณไปกับพวกเขานะครับความหวังดีหรือว่าความปรารถนาดีนั้นเปรียบเสมือนกับไฟอันอบอุ่นที่ส่องสว่างอยู่ในตัวเราด้วยความเต็มใจที่จะช่วยเหลือจะยื่นมือไปประคองให้คำแนะนำที่มีค่าหรือว่าเพียงแค่อยู่เคียงข้างใครสักคนหนึ่งทั้งในชีวิตส่วนตัวและก็ในงานอาชีพนะครับความปรารถนาดีหรือว่าความหวังดีนี้เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่ามากนะครับแต่ถึงแม้จะเป็นสิ่งที่ดีแค่ไหนเราก็ต้องใช้ความรอบคอบในการแบ่งปันมันออกไปนะครับไม่ใช่ทุกคนที่จะชื่นชมหรือว่ารู้คุณค่าของขวัญชิ้นนี้เหมือนกันและในโลกของงานอาชีพซึ่งมีเดิมพันสูงและก็มีการแข่งขันสูงนะครับความปรารถนาดีที่คุณให้ไปอาจจะไม่ได้ถูกเอาไปใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าตามที่มันควรจะเป็นนะครับหรือไม่ก็ไม่ได้รับการตอบแทนเป็นสิ่งที่ดีกลับมานะครับแล้วก็ซ้ำร้ายไปมากกว่านั้นก็คือมันอาจจะกลับกลายเป็นผลสะท้อนกลับในทางร้ายต่อคนให้ไปเสียอีกก็มีนะครับหากว่าคนที่รับนั้นไม่เข้าใจหรือว่าไม่พร้อมที่จะรับสิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีทักษะในการแยกแยะว่าใครสมควรจะได้รับสิ่งที่ทรงคุณค่าที่เราเรียกว่าความปรารถนาดีจากคุณอย่างแท้จริงนะครับในฐานะผู้นำหรือว่าในฐานะเพื่อนร่วมงานก็ตามคุณอาจจะต้องเจอกับคนหลากหลายในอาชีพการงานของคุณแล้วก็จากประสบการณ์ของผมซึ่งเคยเป็นทั้งผู้ตามเป็นทั้งผู้นำแล้วก็สร้างทีมมาเป็นเวลาหลายปีได้รู้จักกับคนบางประเภทที่ควรระมัดระวังในการแบ่งปันความปรารถนาดีให้กับพวกเขาสิ่งนี้มันไม่เกี่ยวกับการเหยียดหยามหรือว่าการไม่ไว้วางใจคนอื่นนะครับแต่ว่ามันเป็นการปกป้องพลังงานของคุณและก็เป็นสิ่งที่ใช้รับรองได้ว่าความตั้งใจดีของคุณจะไม่ถูกใครบางคนนำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับใน EP นี้เราจะคุยกันถึงคน5ประเภทที่ควรจะคิดให้มากในการให้ความปรารถนาดีและคำแนะนำที่คุณคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับการทำความเข้าใจกับเรื่องพวกนี้สามารถช่วยให้คุณรู้เท่าทันความเหมาะสมทางความสัมพันธ์ในสายงานอาชีพได้อย่างรอบคอบมากขึ้นนะครับทำให้มั่นใจได้ว่าความปรารถนาดีของคุณไม่ได้เป็นเพียงการให้แบบหวานแหแต่เท่ากับว่าคุณใช้พลังงานและเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดของคุณไปกับคนที่มีคุณค่าแล้วก็จะตอบแทนคุณกลับมาในทางที่ดีอีกด้วยนะครับคน5ประเภทที่คุณไม่ควรให้ความปรารถนาดีอันทรงคุณค่าของคุณไปมีอะไรบ้างนะครับคนประเภทที่1พวกนักฉวยโอกาสลองนึกภาพของคนที่ดูมีเสน่ห์ทำตัวกลมกลืนกับคนอื่นได้ง่ายมีส่วนอย่างดีกับสิ่งที่คุณทำแล้วก็ดูเหมือนจะให้การสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับพวกเขาคือคนที่ดูเหมือนอยู่เคียงข้างคุณเสมอในเวลาที่ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีแต่ว่าการสนับสนุนจากพวกเขามักจะมาพร้อมกับการผูกเงื่อนไขบางอย่างเอาไว้นะครับพวกนักฉวยโอกาสจะมีความสามารถพิเศษในการใช้ประโยชน์จากความปรารถนาดีของคนอื่นเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของพวกเขานะครับลองนึกภาพตัวอย่างพวกนี้นะครับคุณเพิ่งคิดโครงการใหญ่ที่ดีมากขึ้นมาโครงการหนึ่งแล้วคุณเสนอความคิดนั้นในที่ประชุมแล้วก็ดูเหมือนมันจะได้รับการตอบรับดีมากทันใดนั้นก็มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเสนอตัวสนับสนุนคุณเสนอให้ความช่วยเหลือและขอการมีส่วนร่วมในโครงการนั้นนะครับในตอนแรกคุณก็รู้สึกดีมากคุณรู้สึกดีกับการทำงานเป็นทีมแต่ว่าในไม่ช้าเมื่อโครงการดำเนินไปได้สักระยะหนึ่งคุณก็รู้ว่าความช่วยเหลือของเขานั้นมีเงื่อนไขอยู่ที่สิ่งที่เขาจะได้เขาเริ่มอวดอ้างหรือแสดงเหมือนเป็นเจ้าของโครงการหรือว่าเป็นผู้นำโครงการเขาอ้างเครดิตกับเจ้านายและก็เพื่อนร่วมงานคนอื่นๆที่ไม่รู้รายละเอียดงานนี้เอาเครดิตไปเป็นของตัวเองเขาไม่ได้ทำเพื่อความสำเร็จของทีมแต่ทำเพื่อความสำเร็จที่จะนำมาให้เขาเป็นการส่วนตัวนะครับอันตรายสำหรับพวกนักฉวยโอกาสก็คือพวกเขามักจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์พวกเขารู้วิธีพูดสิ่งที่ถูกต้องสำหรับตัวเขาเองพวกเขารู้วิธีนำเสนอตัวเองในฐานะผู้สนับสนุนที่สำคัญที่สุดของคุณแต่ว่าความสนใจของคนเหล่านี้อยู่ที่สิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อพวกเขาเป็นหลักไม่ใช่เพื่อที่จะประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับแล้วจะจัดการกับพวกนักฉวยโอกาสได้อย่างไรอย่างแรกก็คือให้สังเกตมองหารูปแบบพฤติกรรมของพวกเขาคนพวกนี้ชอบเข้ามาในช่วงเวลาแห่งความสำเร็จเท่านั้นหรือไม่อย่างที่2กำหนดขอบเขตให้ชัดเจนการทำงานร่วมกันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าต้องชัดเจนเกี่ยวกับบทบาทและการมีส่วนร่วมของทุกคนแล้วก็สุดท้ายฝึกการพึ่งพาแล้วก็รับผิดชอบตัวเองยิ่งคุณมั่นใจในความสามารถของตัวเองมากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งพึ่งพาคนที่สนับสนุนแบบมีเงื่อนไขหรือว่าพวกนักฉวยโอกาสน้อยลงเท่านั้นนะครับคนประเภทที่2ที่คุณไม่ควรให้ความปรารถนาดีของคุณไปนะครับก็คือพวกคนมองโลกในแง่ร้ายอยู่ตลอดเวลานะครับคนประเภทต่อไปที่คุณไม่ควรให้ความหวังดีที่มีค่าของคุณเลยก็คือคนประเภทที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า naysayers คนพวกนี้คือคนที่ดูเหมือนจะมีเมฆหมอกด้านลบมาครอบงำพวกเขาอยู่ตลอดเวลาพวกเขาจะบอกได้อย่างรวดเร็วโดยแทบไม่ต้องคิดให้เสียเวลาว่าทำไมแนวคิดของคุณจึงจะไม่ได้ผลเหตุใดโครงการของคุณจะล้มเหลวหรือว่าเหตุใดการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆจะทำให้เสียเวลาเปล่า
การคิดลบอยู่ตลอดเวลาอาจจะทำให้คุณค่าของความหวังดีของคุณนั้นลดลงเป็นอย่างมากนะครับสิ่งสำคัญก็คือต้องแยกแยะพวก naysayers หรือว่าพวกมองโลกในแง่ร้ายออกจากนักวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์นะครับการวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์นั้นเป็นสิ่งที่ล้ำค่ามันช่วยให้เราเติบโตให้เราได้ปรับปรุงแล้วก็มองเห็นจุดบอดของเรานะครับแต่ว่าพวก naysayers นั้นแตกต่างออกไปคำวิจารณ์ของพวกเขาจะไม่ได้มุ่งเป้าไปที่การปรับปรุงสถานการณ์หรือว่าการคิดหาทางทำอะไรให้มันดีขึ้นแต่ว่ามันมักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำลายความคิดทุกอย่างที่คนอื่นคิดแล้วก็เป็นตัวกระจายการมองโลกในแง่ร้ายนะครับลองนึกภาพตอนที่คุณรู้สึกตื่นเต้นกับงานอะไรสักอย่างที่คุณริเริ่มขึ้นมาใหม่คุณทำการบ้านมาอย่างดีคุณค้นคว้าหาข้อมูลคุณคิดอย่างรอบคอบคุณมีความกระตือรือร้นแล้วก็คุณนำเสนองานนั้นต่อทีมของคุณแล้วก็มีคนคนหนึ่งที่เริ่มมองเห็นข้อเสียของมันในทันทีไม่ใช่เพื่อที่จะหาว่าจะปิดจุดอ่อนนั้นได้ด้วยวิธีไหนแต่ว่าเป็นการหาข้อเสียเพื่อที่จะได้ไม่ต้องทำมันทัศนคติเชิงลบของพวกเขาไม่ได้ส่งผลต่อตัวพวกเขาเองเท่านั้นแต่ว่ามันส่งผลต่อขวัญกำลังใจของทั้งทีมนะครับกุญแจสำคัญในการจัดการกับชาว naysayers หรือว่าพวกมองโลกในแง่ร้ายก็คืออย่าปล่อยให้พวกเขามาบั่นทอนจิตวิญญาณของคุณไม่รับฟังประเด็นของพวกเขาโอเคบางครั้งพวกเขาก็อาจจะมีข้อกังวลที่ถูกต้องแต่ว่าให้คุณเรียนรู้ที่จะกรองความคิดเชิงลบที่ไม่มีอะไรเจือด้วยความคิดสร้างสรรค์ออกไปจงล้อมรอบตัวคุณด้วยอิทธิพลเชิงบวกแล้วก็อย่าปล่อยให้พวก naysayers เข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับงานของคุณหรือว่าปล่อยให้เกี่ยวข้องกับความพยายามของทีมของคุณนะครับคนประเภทที่3พวกชอบเรียกร้องหรือว่าพวกจอมบงการนะครับคนประเภทต่อไปที่คุณไม่ควรให้ความหวังดีที่มีค่าของคุณเลยก็คือคนประเภทจอมบงการเรียกร้องไม่มีที่สิ้นสุดคนพวกนี้จะมีลักษณะคล้ายกับคนที่ฉวยโอกาสอยู่เล็กน้อยนะครับแต่ว่าจะมีมุมที่น่ากลัวมากกว่าพวกจอมบงการนั้นเชี่ยวชาญในการบิดเบือนสถานการณ์และก็ผู้คนเพื่อประโยชน์ของตัวพวกเขาเองนะครับพวกเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในการเล่นกับอารมณ์ซึ่งมักจะใช้ความรู้สึกผิดพันธะผูกพันหรือว่าความเห็นอกเห็นใจเป็นเครื่องมือในการโน้มน้าวคนอื่นให้ทำตามที่ตัวเองต้องการหรือว่าได้ผลประโยชน์นะครับลองนึกถึงสภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนจะมีวิกฤตในชีวิตอยู่ตลอดเวลาและก็ต้องการความช่วยเหลือจากคุณอยู่เสมอคุณเป็นสมาชิกในทีมที่ดีที่ให้ใจและก็ช่วยเหลือพวกเขาเสมอแต่ในไม่นานมันก็จะกลายเป็นแบบแผนมาตรฐานทุกครั้งที่คุณมีสิ่งที่คุณจะต้องทำพวกเขาก็จะมีเรื่องสำคัญหรือว่าเรื่องฉุกเฉินอะไรสักอย่างที่ต้องได้รับการดูแลจากคุณมันเริ่มรู้สึกเหมือนว่าพวกเขากำลังใช้ปัญหาของตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้คุณมุ่งความสนใจไปในสิ่งที่คุณต้องทำจริงๆหรือว่าต้องให้ความสำคัญกับมันจริงๆนะครับพวกจอมบงการมักจะเชี่ยวชาญในการสร้างความรู้สึกเป็นหนี้หรือว่าติดค้างอะไรสักอย่างหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเขาเป็นพวกชอบทวงบุญคุณพวกเขาจะจำได้ทุกอย่างที่เคยทำให้คุณแล้วก็คอยเตือนให้คุณจำเรื่องพวกนั้นเอาไว้เสมอพวกเขาใช้ข้อดีเหล่านี้เป็นข้อได้เปรียบเพื่อให้คุณทำสิ่งต่างๆให้พวกเขาซึ่งมักจะต้องแลกมาด้วยการทำงานอะไรสักอย่างหรือว่าแลกกับความสุขของคุณเองนะครับวิธีที่ดีที่สุดในการจัดการกับพวกจอมบงการก็คือการมั่นคงในหลักการของคุณแล้วก็กำหนดขอบเขตให้ชัดเจนจงเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจแต่ว่าอย่าปล่อยให้ความเห็นอกเห็นใจของคุณกลายเป็นเครื่องมือของคนอื่นในการบงการคุณนะครับการสื่อสารอย่างเปิดเผยก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับหากคุณรู้สึกว่าคุณกำลังถูกชักจูงหรือว่าถูกบงการให้พูดด้วยท่าทีให้เกียรติแต่หนักแน่นตรงไปตรงมาบ่อยครั้งที่การพูดตรงไปตรงมานั้นเพียงพอที่จะหยุดพฤติกรรมนั้นได้นะครับคนประเภทที่4คนที่ไม่เห็นความดีของคนอื่นหรือว่าคนเนรคุณนะครับคนประเภทที่คุณไม่ควรให้ความหวังดีที่มีค่าของคุณเลยอีกประเภทหนึ่งก็คือคนเนรคุณนะครับคนประเภทนี้คือคนที่ไม่ว่าคุณจะทำเพื่อพวกเขามากแค่ไหนพวกเขาก็ไม่เคยรู้สึกซาบซึ้งเลยความพยายามเวลาและก็ทรัพยากรของคุณนั้นถูกมองข้ามไปทำให้คุณรู้สึกว่าถูกประเมินค่าต่ำเกินไปหรือไม่ก็ถูกมองข้ามไปนะครับลองนึกภาพที่คุณพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเพื่อนร่วมงานทำโปรเจกต์บางอย่างคุณสละเวลาให้มากมายจัดหาทรัพยากรหรือแม้แต่เข้าร่วมประชุมด้วยแต่ว่าเมื่อโครงการสำเร็จพวกเขาก็จะเอาเครดิตไปทั้งหมดไม่รับรู้ถึงการทำงานหนักของคุณไม่ขอบคุณไม่ให้เครดิตอย่างตรงไปตรงมาการมีส่วนร่วมของคุณถูกมองข้ามไปทั้งหมดปัญหาของคนเนรคุณก็คือพวกเขาสามารถทำให้คุณรู้สึกไม่ดีในคุณค่าของความปรารถนาดีของคุณนะครับมันน่าท้อแท้และก็อาจจะนำไปสู่ความรู้สึกขุ่นเคืองใจได้ดังนั้นการรู้และเข้าใจถึงคุณค่าของคุณจึงเป็นสิ่งที่สำคัญความหวังดีที่มีค่าของคุณคือของขวัญที่มีมูลค่าสูงและมันควรได้รับการปฏิบัติกลับมาเช่นนั้นจงเต็มใจช่วยเหลือแต่ต้องระวังเมื่อความพยายามของคุณไม่ได้รับการชื่นชมเท่าที่ควรคุณสามารถถอยกลับแล้วก็คิดใหม่แล้วก็ประเมินอีกครั้งว่า
ควรเอาความหวังดีที่มีค่าอย่างมากของคุณไปให้กับใครจึงจะดีที่สุดทั้งกับคนคนนั้นและก็ตัวคุณเองนะครับคนประเภทที่5คนที่เล่นบทเหยื่อตลอดกาลนะครับคนอีกประเภทที่คุณไม่ควรให้ความหวังดีที่มีค่าของคุณแก่พวกเขาคือคนที่เล่นบทเป็นเหยื่ออยู่เสมอคนเหล่านี้มักจะมองตัวเองเป็นเป้าหมายของสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรมเป็นเหยื่อของความโชคร้ายหรือว่าเจตนาร้ายของคนอื่นพวกเขาหลบเลี่ยงความรับผิดชอบที่ตัวเองมีอย่างง่ายดายแล้วก็ตำหนิคนอื่นเสมอสำหรับปัญหาของพวกเขามักจะต้องการความเห็นอกเห็นใจและการสนับสนุนหรือว่าช่วยเหลือจากคนอื่นแต่ว่าไม่เคยทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ของพวกเขาเองเลยนะครับคุณอาจจะรู้จักใครสักคนหนึ่งที่หาเหตุผลได้เสมอว่าทำไมพวกเขาไม่สามารถทำงานให้เสร็จตามกำหนดเวลาได้หรือว่าทำไมงานของพวกเขาไม่เป็นไปตามมาตรฐานมันไม่เคยเป็นความผิดของพวกเขามีข้อแก้ตัวอยู่เสมอแม้ว่ามนุษย์ควรจะได้รับความเห็นอกเห็นใจและควรจะได้รับการช่วยเหลือนะครับแต่ว่ามันก็มีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างการสนับสนุนใครสักคนโดยที่พวกเขาพยายามด้วยตัวเองด้วยกับการมีความคิดแบบเหยื่อที่ไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลยด้วยตัวเองนอกจากจะให้คนอื่นช่วยเหลือนะครับความท้าทายของพวกที่ตกเป็นเหยื่อตลอดกาลคือพวกเขาสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษได้การโทษทุกอย่างและการปฏิเสธที่จะรับผิดชอบอยู่ตลอดเวลามันสามารถบั่นทอนขวัญกำลังใจของทีมทั้งทีมได้สิ่งสำคัญก็คือคุณพร้อมที่จะให้การสนับสนุนแต่ยังต้องให้พวกเขาแสดงความรับผิดชอบด้วยอย่าให้ความหวังดีที่มีค่าของคุณแก่คนประเภทนี้ถ้าพวกเขายังไม่ปรับปรุงตัวเพราะว่าความหวังดีของคุณจะเสียเปล่าและคุณอาจจะต้องกลายเป็นแพะรับบาปของพวกเขาแทนก็เป็นได้นะครับบทสรุปการจะให้ความปรารถนาดีที่มีค่าของเราไปเราต้องมีวิธีการที่รอบคอบและก็เลือกคนที่ถูกต้องมันไม่เกี่ยวกับการไม่ช่วยเหลือหรือว่าไม่ไว้วางใจใครนะครับแต่มันเกี่ยวกับการรู้และก็เข้าใจว่าความพยายามและการสนับสนุนของเราจะได้รับคุณค่าและการตอบแทนอย่างไรมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำความเข้าใจว่าแม้ว่าการใจดีและการให้การสนับสนุนจะเป็นสิ่งที่สำคัญแต่การปกป้องพลังงานปกป้องเวลาแล้วก็ทรัพยากรของเราเองก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับขอให้คิดอย่างนี้ว่าความสัมพันธ์ทางวิชาชีพที่ดีที่สุดคือความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันมันถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของความเคารพความซาบซึ้งแล้วก็การตอบแทนซึ่งกันและกันในขณะที่คุณทำหน้าที่ในอาชีพของคุณให้สังเกตคนให้ดีๆแล้วก็ตรวจสอบให้แน่ใจว่าความปรารถนาดีของคุณอยู่ในจุดที่สามารถสร้างความแตกต่างด้านบวกกลับมาให้คุณอย่างแท้จริงได้หรือไม่นะครับนั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบสามารถที่จะให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ